สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับผมการ reaction ซีรีส์เรื่อง Fallen Ruck The Series นะครับผม EP ที่8แล้วนะครับผมใกล้แล้วนะครับเหลืออีก5 EP จะจบแล้วเนาะเรื่องราวของ Fallen Ruck ตอนนี้ก็คือว่าตัวของ Fallen นะครับผมกับตัวของเชอร์เบตเนี่ยจริงๆตอนนี้เหมือนกับแบบเหมือนจะได้รักกันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รักกันแบบจริงๆจังๆสักทีนะครับยังมีแบบว่าความรู้สึกที่มันมีความขุ่นมัวหรือขุ่นข้องหมองใจกันอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมกับ EP ที่8นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Safe Studio นะครับผมแล้วก็ทางกากาอุลาลานะครับที่อนุญาต reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Fallen Ruck นะครับ EP ที่8ครับไม่ไปด้วยกันจริงหรอไม่ใช่กูไม่ได้อยากไปดูมึงแข่งหรอกนะแต่กูต้องรีบส่งงานจริงๆกูแค่จะโทรมาบอกมึงว่าวันนี้กูไม่ได้ไปดูมึงแข่งนะพอดีแท็บแม่งไข้ขึ้นว่ะกูเช็ดตัวให้มันแล้วมึงก็ดูแลแฟนมึงดีๆแล้วกันหรือว่าไอ้ฟาร์มดูออกเชอตั้งใจมาเชียร์ไม่ใช่หรอปิดหน้าทำไมสรุปเชอกับพี่ฟ้าคบกันจริงหรอเราไม่รู้เลยว่าเชอคิดยังไงแต่กับพี่ฟ้าลั่นนี่มันดูพิเศษกว่าคนอื่นข้าวก็อิ่มแล้วมึงจะซื้ออะไรเยอะแยะอีกฟ้ามึงเป็นไรบ้างวะเชอดูไม่อยากให้กูไปบ้านเลยถ้าวันหนึ่งมึงไม่อยากไปขึ้นมากูจะทำยังไงความรู้สึกบางอย่างบางครั้งก็ยากที่จะแสดงออกมาให้ใครต่อใครรับรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอยู่บ้างบางคนใช้คำพูดบางคนใช้การกระทำที่แล้วเป็นเสียงเชอร์เบตเนาะทีนี้เริ่มต้นด้วยเสียงของฟาลั่นแทนแต่บางคนก็ไม่สามารถแสดงออกทางไหนได้เลยแม้แต่แววตาโดยเฉพาะความรู้สึกที่อยากแสดงออกกับใครสักคนและเรารู้สึกแบบนี้กับคนคนเดียวเท่านั้นอโปเหรอใครคืออโปยืนมองบ้านไฟฟ้าแบบนี้ก็สวยดีว่ะเดี๋ยวเจอเขาอยู่กับน้องน้ำค้างโทษทีไหวแท็บพอดีกูคุยกับไอ้ฟ้าเพลินวันนี้ไอ้ฟ้าแม่งเล่นดีเท้าฟอร์มเหมือนเดิมพร้อมทานแล้วค่ะพี่แท็บอ้าวน้องน้ำหวานน้ำหวานขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ขอเจ้าของห้องก่อนพอดีพี่แท็บไม่สบายก็เลยรีบออกมาเลยไม่เป็นไรครับแล้วมึงซื้ออะไรมาแกะกินพร้อมกันเลยดิกูไม่ได้ป่วยเหมือนมึงนะเว้ยที่ต้องมานั่งซดข้าวต้มแบบเนี้ยและอีกอย่างกูกินข้าวกับไอ้ฟ้ามาแล้วน้องน้ำหวานมาดูมันก็ดีพี่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพูดอย่างกับมึงจะไปไหนฮะกูก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนกูดิตอนแรกมันชวนกูก็ว่าจะไม่ไปแต่ตอนเนี้ยต้องขอบใจน้องน้ำหวานมากๆนะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้ำหวานอยู่เป็นเพื่อนพี่แท็บได้ค่ะไอ้ปิงเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยไอ้ปิงกินข้าวต้มดีกว่าค่ะจะได้กินยาแล้วก็พักผ่อนนะคะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่กินเองดีกว่าน้ำหวานเป็นน้ำค้างอีกแล้วค้างอยู่ที่ปากปิ้นวันหลังเราซื้อของมานั่งกินกับปิ้นที่ห้องได้ปะ
ได้สิ ถ้างั้นวันนี้เรากลับก่อนนะ อืม บาย อุ้ย อุ้ย โอ้ยไม่เป็นไรบ๊ายบาย หูย เพจมาโวมีโปรซื้อครบ500 บาทส่งฟรีด้วยอ่ะ เข้าไปดูดีกว่า โห สินค้าเยอะแยะเลยอ่ะ แถมราคาถูกอีกด้วย เรียบร้อย เพจเนี้ยเขาส่งไวน์หายห่วง ทำไมของใช้พี่ปิงต้องแยกเป็นสองฝั่งด้วยอะ น้ำหวานจะเป็นสายสืบนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอ้าพี่ปิงนี่ทำไมมานอนตรงนี้อ่ะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ จะถึงแล้วค่ะ เจอกันค่ะ เฮ้ย นี่ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอวะ ไอ้แทบไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่า ไปซื้อข้าวให้มันดีกว่าต้องหายฟ้าก่อน ได้ยิน ฮัลโหล ให้ไป ไอ้ฟ้า ซื้อก่อนนี้เหรอ มึงชนะใช่ปะกูว่าแล้วว่ามึงต้องชนะ ไอ้แท็บอะนะ มันดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวกูไปซื้อข้าวให้มันก่อนนะ ทำไมพี่ปิงต้องโกหกว่าไปกับพี่ฟ้าลั่นด้วย ทั้งที่ตัวเองฟุบหลับอยู่ร้านหน้าหอ ฉลาดมาก เธอต้องรู้แล้วแหละ พี่แทบเป็นไงคะ ดีขึ้นไหม โทษทีนะน้องน้ำหวาน พี่หลับไม่รู้เรื่องเลย แล้วนี่กี่โมงแล้วอะ จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ ฮะ เที่ยงคืน ไอปียังไม่กลับมาอีกเหรอ ป่านนี้มันเมาหัวทิ่มไปแล้วมั้งเนี่ย ยิ่งคอแล้วปากดีอยู่ด้วย เป็น อะ ห่วงกันเหลือเกิน ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ปิงหรอกค่ะ เข้าไปกับเพื่อน มีคนดูแลอยู่แล้ว แน่ใจนะว่าพี่แทบอะดีขึ้นแล้ว ให้น้ำหวานอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าพี่ปิงจะกลับมาไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่ก็ดึกมากแล้ว พี่ว่าน้องน้ำหวานกลับไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ ไอ้ฟ้ามันฝากเราไว้กับพี่พอดี น้ำหวานขับรถมาค่ะ พี่แทบพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวพี่ปิงกลับมาไม่เจออะจะเป็นห่วงกันไปมาอีก มีการหลอกถาม จริงด้วย ถ้ากลับมาแล้วไม่เจอ ไอ้ปิงได้วายๆแน่เลย งั้นน้ำหวานขอตัวนะคะ
ถ้าถึงห้องแล้วน้ำหวานไลน์บอกนะคะ กลับไปดีนะครับ บ๊ายบาย ไอ้ปิงมันไปกับพวกไหนวะ ไอ้ฟ้าไปด้วยปะเนี่ย อยู่นี่ ฟ้าอยู่นี่ ฟ้า กูหิวอีกแล้วอ่ะ หิวอีกแล้วเหรอ นี่ก่อนกลับบ้านนะมึงแวะกินก๋วยเตี๋ยวไป2 ชามแล้วนะหรือว่าอยากกินกูมึงยังไม่ได้กินของหวานล้างปากเลยดิ มึงมันของคาว ไม่ใช่ของหวาน งั้นกินของคาวก่อน แล้วกูทำของหวานให้ ฮัลโหล ว่าไงแท็บ มึงนี่แม่งจังหวะลงจริง เดี๋ยวนะไอ้ฟ้า ทำไมเสียงมันเงียบจังเลยวะ กูไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย มึงไม่ได้เมาอยู่กับไอ้ปิงเหรอวะ ดิ วันนี้มันอยู่ดูแลมึงไม่ใช่หรอ แล้วมาถามหามันกับกูอ่ะ กูจะรู้ป่ะ เอ้า ก็มันบอกกูว่ามันจะไปเมากับเพื่อน กูก็นึกว่ามึงไปด้วย โทรหาแม่งก็ไม่รับเนี่ย อันนี้กูก็ไม่รู้ว่ามันไปกับใครเว้ยทั้งวันจะไม่เจอหน้า แต่ว่านะเว้ยแท็บ เวลาปิงมันหายไปอ่ะ มึงไม่ใช่เหรอวะที่เป็นคนตามหามันเจอ แค่นี้นะกูง่วงละจะไปนอน แล้วไอ้ปิงไปกับใครวะ ง่วงก็ไปนอนดิ กูแค่หาทางเลี่ยงเว้ย ไม่ได้ง่วงจริง ยังไงวันนี้มึงก็ไม่รอดหรอกเชอร์กูปิดโทรศัพท์ละไม่มีใครมาคัดเราได้ แต่ของกูยังไม่ได้ปิดว่ะ จ่าหนูกอง เรื่องโปรเจกต์เหรอ อ่ะฮะ ได้ครับ โอเค ไม่เรียกไอ้หนูกองแล้วก็ได้ รีบไปนอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงตะโกนเชียร์ โอเคครับ บาย อ้าว กูคิดว่ามึงอาบน้ำแล้วซะอีก เห็นขึ้นมาก่อน อาเบิบอะไรอ่ะ นี่กูรอจนหมดลมแล้วเนี่ย อย่างงุนงานได้ปะ รีบไปอาบน้ำไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งเสร็จ ค่อยจัดให้ ยั่วกูขนาดเนี้ยไม่ถึงพรุ่งนี้แล้วไอ้เชอร์ มาขอบโลกเหรอ ไอ้แท็บ กูมารับ มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่อ่ะ ก็มีแค่ร้านขอบโลกนี่แหละ ที่มึงกล้ามานั่งเมาคนเดียวอะโกรธเชี่ยอะไรกูอีกอ่ะ โทรหาก็ไม่รับสาย ไป กลับห้อง เป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยแท็บ กูต้องหาที่ต้องถามมึงก็เป็นเชี่ยอะไร โทรหาก็ไม่รับสาย แถมยังโกหกกูอีกว่ามาแดกเหล้ากับเพื่อนเนี่ย มึงโกหกกูทำไมวะ มึงทำแบบนี้ไปทำไมปิ่น เอาก็
ก็กูอยากให้มึงอยู่กับน้องน้ำหวาน2 คนแล้วนี่น้องน้ำหวานอยู่ไหนอะรออยู่ในรถเหรอกลับไปแล้วกูขอโทษนะเว้ยที่น้องน้ำหวานไปหากูที่ห้องมึงอะแต่ตอนนั้นน้องเขามาแล้วอะกูก็ไม่รู้ต้องทำยังไงวะกูรู้นะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของมึงไม่อยากให้ใครวุ่นวายใช่เพราะคนเดียวที่กูอยากให้มาคือมึงแท็บง่วงเหรอ ดื่มไปเยอะใช่ไหมมึงกูไม่ไหวแล้วอะถ้าอยู่ต่อกูคงอ้วกนี้แน่เลยกอดกูไว้จะได้ไม่ล้ม โอ้ยปิ่งเอ้ยแม้แต่กอดเขากลับบ้านยังไม่กล้ากอดไอ้ปิงอาบน้ำหน่อยไหมมึงจะได้ดีขึ้นไอ้ปิงหลับซะงั้นเอ็นดูความก่อนน้องกระต่ายนอนอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็นั่งร้องไห้โอ้ยโอ้ลูกไอ้ปิงไอ้ปิงอยู่ไหนวะไปไหนออกมาแต่เช้าวะเนี่ยไม่รับโทรศัพท์วะเนี่ยแปลกๆแม่งต้องมีปัญหาอะไรแน่เลยไอ้ฟ้าไอ้ปิงมันอยู่กับมึงเปล่าวะเปล่าอะมีอะไรอีกวะกูไปห้องน้ำแป๊บนะซื้อข้าวให้ด้วย นี่แต่เมื่อคืนยังไม่เจอมันอีกเหรอวะ เจอแล้ว แต่ตอนเช้ามันแม่งก็หายไปอีกอะกูโทรหามันก็ไม่รับเนี่ยกูว่ามันทำตัวแปลกๆไงชอบกลวะมึงลองโทรหามันหน่อยดิกูอยากรู้ว่ามันรับโทรศัพท์มึงเปล่าอะถ้าเกิดว่ามันรับโทรศัพท์มึงอะแสดงว่ามันต้องโกรธกูแล้วสักอย่างแน่เลยวะมึงถึงไม่อยากคุยกับกูแบบเนี้ย ฟังด้วยแท็บบางทีตอนนี้ปิงอาจจะมีเรื่องที่ไม่อยากคุยกับใครก็ได้ การที่มันไม่รับสายมึงอ่ะไม่ได้แปลว่ามันต้องโกรธมึงนี่
มึงดูวุ่นวายเรื่องไอ้ปิงแปลก เอ้ยไม่มีอะไร แล้วนี่มึงอยู่มอใช่ปะเดี๋ยวกูอาบน้ำเสร็จแล้วรีบไปหานะบาย ๆเอ้าเชียร์แท็บอยู่ดีจะวางก็วาง เป็นเพื่อนจะช่วยรีเช็คให้หน่อยก็ไม่ได้แต่เชียร์เขาจริงหรือเปล่าเนี่ยถ้าจะเป็นฟาลั่นเนี่ยฉันต้องโทรหาให้แล้วไผ่มาแล้วจ้า ไผ่เองนะคะพี่ฟาลั่นที่เคยถามพี่ฟาลั่นเรื่องเลิกกับเติ้ลนะคะ อ๋อครับ มีอะไรบ้างครับ เห็นพี่ฟาลั่นนั่งคนเดียว ขอไผ่นั่งเป็นเพื่อน ไม่ นะ เห็น คะ ว่าเขามาใครเหรอ มึงยังไม่ซื้อข้าวอีกเหรอฟ้า อ๋อเพิ่งวางสายจากไอ้แท็บอะ งั้นสั่งกินแบบเดียวกันนะ เดี๋ยวกูไปซื้อให้ เดี๋ยวเชื่อน้องไผ่ครับ พี่รู้นะครับเราต้องการอะไรอะแต่พี่ว่าอย่าดีกว่า พี่ไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆเหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันอะ ไผ่ลูก มึงไม่จำเป็นต้องพูดแรงขนาดนี้ก็ได้นะฟ้า กับบางคนอะมันต้องพูดแรงนะเว้ยเขาจะได้หยุด กูคงจะอยู่ไม่สุขก็คราวนี้แหละ กูไม่ปล่อยให้มีใครทำอะไรมึงหรอกนะ ซื้อข้าวได้แล้วมีแข่งบาสไม่ใช่เหรอ ไผ่ ใจได้แล้วสินะที่นี้ ด่ากูซะขนาดเนี้ยกูไม่ยุ่งก็ได้ เนี่ยก็ยังดีนะ ที่พี่ฟ้าพูดต่อหน้าเชอถ้าพูดต่อหน้าคนอื่นนะ แกได้ไปเปลี่ยนหน้าใหม่แน่ไผ่พี่เศร้าใช่ไหม เต้าหาอะไรล่ะหนังหน้ากูสวยขนาดเนี้ยกูจะหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์ สวยค่ะสวยสวยสวย ผมขอโทษนะครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ ไม่เป็นไรน้อง กำลังดูเชอร์เบตจะเจ็บมากเลยเนี่ย เฮ้ยแพทย์สนามไม่เข้าไปสักทีอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าไอ้ชาว มันเล่นนอกเกมจนอยู่เจ็บแบบเนี้ย จะปล่อยมันไว้ทำไม น้องเขาไม่ตั้งใจ อย่าใจร้อนได้ไหมวะ เชอฟ้า ใครว่าเชอ มาเข้ามาพร้อมๆกันหมด เชอร์เบตเป็นไงบ้างอะ เจ็บข้อเท้านิดหน่อยอ่ะ ขาไม่หักอะแต่กูว่าไปห้องพยาบาลเถอะ งั้นเดี๋ยวกูไปมารับนะ นี่แฟนอยู่เหรอ แฟนเชี่ยอะไร เพื่อนกูเว้ย พากูไปรถดิ ก็ไม่ยอมพูดหรอกว่าเป็นแฟน คนนั้นใครอ่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย นั่นดิ นี่ดูสนิทกับเชอร์เบตมากด้วยนะถึงก็จะไปต่อยเด็กกันอะ ขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลยเหอะมือที่ 3จะเข้ามาไม่ได้นะ เรื่องของฉันจะล่มไม่ได้นะแก โอ้ย อ้าวไอ้ชาว มาได้ไงวะ ชาลส์ พอดีว่าไอไปเชียร์เชอร์แข่งบาสแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่ Apple เราก็เลยพากันมาห้องพยาบาลนี้แหละพอดีฟาลันไอเชอร์ที่มันโชคดีนะ
มีคนดูแลไม่ห่างเลย ยูกล้ามากนะ ที่จะมาจีบเชอนี่ยูคิดว่าเชอจะเลือกยูเหรอ เรื่องไม่เลือกอะมันก็อยู่กับกูทุกวัน ไม่เหมือนพวกเห็บอะที่เพิ่งมาแล้วคิดว่าตัวเองสำคัญ เฮ้ย ใจเย็นดิวะนี่โรงพยาบาลนะเว้ยมึงจะทะเลาะทำไมเนี่ย ขอบคุณนะครับ อีเชี่ยชาว มึงกวนตีนอะไรอีกวะ มึงไม่หาเรื่องกูตลอดเลยนะ ฟ้า ไอหาเนี่ย ชื่อชาว หน้ามันดูแก่กว่ากูหน่อยนะ เป็นน้องคนละแม่ของกูเองอะเพิ่งย้ายกลับมาไทย เรียนอยู่ศิลปกรรม ครอบครัวมึงเนี่ยแสบทุกคนเลยนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะฟาลันคิดจะมาจีบพี่ไอเนี่ย จีบเล่นๆไม่ได้นะเว้ย เชอแม่งชอบไปแอบร้องไห้เป็นเด็กอยู่ด้วย พูดไทยชัดดีนี่ ด่าก็ชัดนะ เชอสอนทุกอย่าง เชี่ยชาว เฮ้ยอ๋อเธอเดี๋ยวเจ็บ เช ห อ ร ร์ อ แตมเชอร์เบตชาลส์ เชี่ยชาวดิ ลูกต่าง ชอบ แม่ คนตีน แล้วมึงมาทำไมวะไอ้แตม ไอ้ชาวโทรบอกเหรอ มึงนี่แม่งวุ่นวายว่ะ ทำอย่างกูจะตาย ไอ้เติร์กเพื่อนกูที่เป็นแพทย์สนามมันโทรบอกอะ แท็บรถกูอะฝากไว้กับมึงก่อนนะ เอาไปใช้เลย ไปกลับบ้านกัน เชอ มากันหมด เป็นไรมากไหมอะเราเห็นในเพจคิวบอย เป็นห่วงแทบตายอะนี่เชอขาหักเลยเหรอ เดี๋ยวบิน เชอแค่ข้อเท้าพลิกเอง พักคืนนี้พรุ่งนี้ก็หายแล้ว ก็เราเป็นห่วงเชอนี่ เชอไม่เคยเจ็บแบบนี้มาก่อนอะ ฟาลั่น เชอไม่เป็นอะไร หงุดหงิด แค่นิเดียวเองเกียร์ มึงดูแลปิ้นยังไงวะทำไมปล่อยให้ปิ้นตื่นตูมขนาดเนี้ย นั่นดิเชอดูแลก็ดีอยู่แล้ว โทษทีนะเชอ อุ๊ย เคลียร์นะ เชอจะได้ไปพัก คนเข้าใจผิดกันไปหมด อ่ะ เกียร์งอนอีกจ้ะ เกียร์นี่เป็นอะไรอีกเนี่ยทำไมถึงน้ำห้างหงอยอย่างเงี้ย ก็ปิ้นไปกอดกับเชอแบบนั้นอะไม่ให้เราหงอยแล้วจะให้เราทำอะไรได้ เราก็แค่เป็นห่วงเชอมากนะ เรารู้แต่มันก็อดน้อยใจไม่ได้นี่ปิ้นแสดงออกแบบนั้นกับเชอได้แต่กับเราอะปิ้นไม่เห็นทำอย่างนั้นบ้างเลย เกียร์เราขอโทษนะ ที่ทำให้เกียร์ต้องอึดอัดแบบเนี้ยเรายอมรับว่าการที่มีเกียร์อยู่ด้วยอ่ะมันมีความสุขมาก แต่ถ้ามันจะทำให้เกียร์ต้องอึดอัดแบบเนี้ยเราว่าเราอย่าเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันดีกว่า ปิ้นเราขอโทษเราแค่น้อยใจเฉยๆเราไม่ได้โกรธอะไรปิ้นนะเรารู้ว่าเชอกับปิ้นอะสนิทกันมาก่อน พอเหอะเกียร์ถ้าคำอธิบายมันจะแย่ขนาดเนี้ยไม่ต้องพูดยังดีกว่า ปิ้น เราก็นะ พูดอะไรผิดไปวะ ก็เรามาทีหลังจริงๆนี่หว่า ก็ไปพูดมาทีหลังไง เธอมาก่อ เชี่ น ยแต่ก็ไม่ควรพูดแบบนั้นปะวะ เออ อย่างนี้มันก็เหมือนหาว่าปิ้นไม่ให้ความสำคัญเราเลยดิ ถูก แล้วก็หาว่าผลักเขาไปหาคน ปิ๊น เดิม ซึ่งไม่ใช่คนเดิมไงเฮ้ยเด็กเนาะเด็ก เข้า
เขากู้สารฝากฝังไว้แล้วเชอเขาก็บอกอยู่แล้วไม่ได้เป็นแฟนกันไอ้หนูกองไม่รู้จะเป็นห่วงมากเลยนะ อันนี้คนหนึ่งไอ้นี่คนหนึ่ง โหเข้ากอดเป็นเมืองจะตายอย่างนั้นนะ ปรินมันก็เป็นแบบนี้แหละ กังวลไปแทบทุกเรื่อง แต่นี่ดีแล้วนะ ที่มีเกียร์เข้ามาดูแลอะถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็อะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องไห้ละ รู้ใจกันไปซะหมดเลยนะ เป็นหมาเหรอวะ กัดเก่งชิบหาย กูไม่ได้กัดกูแค่หมั่นไส้เว้ยมึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอวะที่ปล่อยให้มันเข้ามากอดมึงต่อหน้ากูแบบเนี้ยแถมมึงยังจูบมันอีก กูจะต้องรู้สึกอะไรวะ เป็นแฟนกันหรือเปล่า ที่ปรินเป็นแค่เพื่อนอะ คุยกันก่อนแล้วกันนะ เพื่อนเชี่ยแล้วเขาจูบกันวะต่อไปพวกมึงก็เอากันได้ใช่ปะ คุยโดนสักทีสักที ไม่มีเพื่อนที่ไหนเขาคิดอะไรเฮี้ยๆแบบมึงหรอกนะไอ้ฟ้า แต่ถ้ามึงทนไม่ไหวอะมึงก็ไม่ต้องทน สรุปที่เคยกลัวก็เกิดขึ้นเขาไม่ทนอีกเข้าไปโอ้ปวดหัวนี่คือความไม่ชัดเจนของสถานะนะมันเลยรู้สึกว่ากลัวไม่มั่นคงจะดีอยู่แล้วเชียว สุดท้ายก็ลงเอยอย่างที่คิด สปอนเซอร์ตัวเนี้ยเขาให้มาเป็นของ แกรีบไปเอามาเลยนะแจมยังไงก็ต้องใช้วันฟิตติ้งฉันนัดเขาแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปรับของ โอเคเลิศมีใครเห็นอิมเป็นไรใจเย็นแสดงว่ายังไม่มีใครเห็น Facebook พี่ฟ้าลั่นใช่ปะเรามีปัญหาแล้วนะ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่ฟ้าลั่น ก็พี่ฟ้าลั่นอะดิโพสเฟซบุ๊กหานังแปลไปถ่ายรูปที่ทะเล จะไปกี่วันก็ไม่รู้ แล้วเราจะซ้อมละครกันยังไงอะหายแล้ว พี่ฟ้า พิงค์พี่ขอคุยด้วยหน่อยสิ นี่มาทะเลเลยเหรอ จากวันที่เคย โอ้โห เคว้งคว้างชีวิตมันดูว่างเปล่าทำอะไรก็ดูเหงาทั้งที่คนอยู่รอบกายท่ามกลางผู้คนนับร้อยมันมองไม่เห็นใคร มองทางไหนยิ่งสับสนจนมาได้เจอได้พบคนที่ทำให้โลกเปลี่ยนเคยบอกตัวเองว่าเพ้อแต่ว่าเธอกลับเข้าใจ เธอเข้ามาทำให้ฉันมองเห็นค่าตัวเองใหม่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความหมายชีวิตฉันไปตลอดกาลคนคนนี้อยากบอกว่ารัก
อยากขอบคุณที่เธอเข้ามาได้ใช้ความดีของเธอเยียวยาถ้ามีฉันเชื่อในรักได้ที่ตรงนี้มีเธอเท่านั้น อีพีนี้นี่คือแบบ เป็นชีวิตเป็นลมหายใจ ก่อนเข้าสู่พาร์ทสุดท้ายเนาะ เดินจูงมือข้างเคียงกันไปจากวันนี้จนวันสุดท้ายฉันรักเธอชาร์ลส์ ฮัลโหลชาวมึงโทรมาก็ดี พากูไปแดกเหล้าหน่อยดิ อ้าวพริ้งเธอได้ไปทะเลกับเขาเหรอเนี่ย พี่นึกว่าน้องพิงค์หลับไปแล้วซะอีก ขอโทษทีค่ะพี่ฟ้าลั่นแต่งตัวซะนานเลย เรียกพี่ฟ้าเฉยก็พอ ดูสนิทกันดี โอเคค่ะ งั้นเราไปเลยไหมคะ ไปครับ รอด้วยค่ะพี่ฟ้า ทำไมไม่พาไปร้านขอบโลกวะ ขับรถมาสักไกลเลย กูไม่อยากเจอคนรู้จัก กูอยากมานั่งฟังเพลงชิวๆบ้าง ทะเลาะกับแฟนมาหรอ ทะเลาะอะไร มึงนี่เลอะเทอะนะชาว แล้วอีกอย่าง กูก็ไม่ได้เป็นแฟนกับมัน วันเนี้ยกูแค่อยากมาแดกเหล้าเฉยๆ วันนี้อ่ะ ตอนไอไปช่วยเด็กทำฉากละคร ไอเห็นฟ้าลั่นด้วยนะ แต่เขาไม่ได้มาซ้อมละครนะ เขาเข้ามาพูดอะไรสักอย่างแล้วก็เดินออกไป เชอ ถึงแม้ว่าไอจะเป็นน้องนะ แต่ไออะอยู่กับบิวมากกว่าไอแต้มซะอีกทำไมไอจะไม่รู้ว่าอยู่คิดอะไรอยู่ ถ้าเรื่องมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากก็เบาลงก็ได้นะ เป็นเพราะนี่ไงยูถึงไม่เจอความรักแบบที่ยูรออะไอเชี่ยแต้มมันเล่าอะไรมึงฟัง ถ้าไอแต้มเล่าให้ไอฟังนะ ไอไม่มานั่งกับยูแบบนี้หรอก ไอรู้อะว่ายูรักฟ้าลั่น ไอดูออกว่าเขาเป็นคนพิเศษ กูไม่รู้ว่ะ กูไม่รู้จริงๆว่ะชาวว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับกูอ่ะ มันคือความรักหรือกูแค่เหงากันแน่ ที่กูมีมันเข้ามาอยู่ในชีวิตทุกวันแบบเนี้ย ถ้ายังไม่รู้ตัวแบบนี้นะ เราก็ควรเก็บมันไว้ในชีวิตก่อน ไม่ใช่มานั่งหนีแบบนี้นะ ความคิดดี แบบที่ยูชอบทำอ่ะ กูว่ากูถอยกลับมาดูตัวเองให้ชัดดีกว่าว่ะ กูไม่ได้หนีอย่างที่มึงพูดนะชาว แต่กูแค่รู้สึกว่า มากันหมด ถ้าเราเริ่มทะเลาะกันแค่เรื่องเล็กน้อยอะเราจะมีความสุขได้ยังไงวะ ถ้าเรามีคนรักไปเพื่อทะเลาะกัน แต่เรื่องเล็กๆที่มึงว่า อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของไอ้ฟ้าลั่นมันก็ได้นะเว้ย ไอ้ปิงมึงอยู่ไหนวะทำไมไม่รับสาย กูจะเป็นเพื่อนกับมึงยังไงให้สนิทใจเหมือนเดิมไหมแทบความแข็งกระด้างน่ะ ไม่ทำให้ความรักอ่อนลงเลยเว้ย มีแต่ทำให้มันพัง พิงไม่รู้หรอกนะว่าพี่ฟ้ากับเชอร์เบตงอนกันเรื่องอะไรอะแต่ถ้าพี่ฟ้าเลือกที่จะไม่เปิดใจอะมันก็จะติดอยู่ในใจพี่ฟ้าไปตลอดนะ สวัสดีเชอร์รอโปนะ เขาคือใครวะ ถ้ามันเลือกจะยิงหัวใจตัวเอง
มันนั่นแหละจะเป็นคนเจ็บนะพาสาวไปเที่ยวทะเลให้เสือกโทรมาหากูบอกว่าคิดถึงสาวที่มึงพาไปด้วยอ่ะไม่สนุกหรอเชออาบน้ำเสร็จแล้วเอาเชออยู่ใครอ่ะเชอโอ้ยพีคไปอีกโอเคฉันนึกออกแล้วอโปคือคนที่เคยมาขอเบอร์ใช่ไหมที่แบบเพื่อนมาขอเบอร์ให้ว่ามีเพื่อนชื่ออโปนะจะจีบคือคนนี้นี่เองอ่ะโอเคนึกออกแล้วเรื่องราวนะครับผม EP 8เนาะมันเหลืออีก4ตอนเนาะมันคือเตรียมเขาเรียกว่าเป็นองค์ในองค์1นี่จบองค์2นะครับผมจนไปขึ้นองค์3องค์2ต้องพลิกๆหน่อยเนาะอารมณ์ของตัวละครก็ต้องมีการเหวี่ยงกันหน่อยนะฮะทุกคู่ก็เลยแบบประสบปัญหานะครับสึนามิถาโถมกันทุกคู่ทีละคู่เลยละกันนะฮะคู่แรกก่อนละกันง่ายๆนะครับผมระหว่างปรินซ์กับเกียร์นะครับผมปรินซ์กับเกียร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของเรานะรู้สึกว่าตัวละครจริงๆ2คนนี้เขารู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วตั้งแต่ EP ก่อนเนาะเหมือนจะสวยใสทุกอย่างจะดูเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะแต่เรารู้สึกว่าเกียร์เขาจะมีความขุ่นข้องหมองใจอยู่คือเขามีความลึกๆเขาไม่เชื่อใจในตัวปรินซ์นะฮะเขาไม่รู้ว่าสถานะของปรินซ์กับเชอร์เป็นยังไงกันแน่แม้เชอร์จะบอกเขาแล้วนะว่าไม่ได้เป็นอะไรกันแต่เขาเหมือนกับลึกๆไม่เชื่อและอีกอย่างหนึ่งคือความไม่เชื่อมันถูกให้แบบมันถูกจุดไฟให้มันลุกขึ้นมาเรื่อยๆจากการที่ปรินซ์คอยจะบอกว่าเป็นห่วงเชอร์จังเลยเป็นห่วงเชอร์แบบนั้นแบบนี้จนเหมือนกับไม่เคยเหมือนกับปรินซ์เวลาอยู่กับเขาไม่เคยพูดถึงเขาแต่พูดถึงคนอื่นน่ะเราเข้าใจเซตัสแบบนี้นะบางทีเหมือนกับว่าเราอยู่กับแฟนเราแล้วแฟนเราพูดถึงคนอื่นที่เป็นแบบที่เป็นคนอื่นที่เป็นผู้ชายคนอื่นหรือจะเป็นใครอื่นก็ตามอ่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้อยู่กับเราทำไมพูดถึงเราอ่ะทำไมตอนนี้อยู่กับเราไม่พูดเกี่ยวกับเราไม่พูดถึงเรื่องของพวกเราทำไมต้องพูดถึงคนอื่นด้วยก็กลับมาเป็นประโยชน์ที่พี่เชอร์แตมบอกเลยว่ามันคือความรักอะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าใจความคนที่เป็นแฟนเราต้องเข้าใจด้วยว่าเขากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษคือเราต้องคือมันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะเพราะตอนนี้เราต้องพยายามจะเรียนรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่เป็นแฟนเราเนี่ยเขามีความกังวลในเรื่องใดซึ่งมันไม่เหมือนกันไงแต่ละคนมีเรื่องใหญ่เรื่องเล็กไม่เท่ากันซึ่งสำหรับเขาอะปรินซ์เขาอยู่กับเชอร์เบตมาตลอดเชอร์เบตก็แบบเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเชอร์เบตไม่ใช่เป็นแฟนเขาเชอร์เบตเป็นแค่เพื่อนเขาแต่เขาสนิทกับเพื่อนคนนี้มากๆเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะมีความหึงเพื่อนแหละมีความรู้สึกว่าหึงก็รักไม่ว่าแฟนเราจะอยู่กับใครแต่ชีวิตเราไม่สามารถจะเป็นแบบนั้นได้เนาะสุดท้ายแฟนเราก็ต้องอยู่กับเพื่อนเราเนาะแฟนเราก็ต้องมีโลกของเขาเนาะเราจะไปบังคับให้เขามาอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือตัวละครรู้สึกว่าไม่ได้เธอต้องอยู่กับฉันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์มันยิ่งและเกียร์ยิ่งน้อยใจขึ้นไปอีกตรงที่ว่าปรินซ์มันเหมือนใส่ใจเชอร์เบตคนที่ฉันรู้สึกว่าไม่มั่นใจอยู่แล้วว่าจริงๆแล้ว2คนนี้เป็นอะไรกันจริงๆอ่ะมันเหมือนกับตอนแรกจะมั่นใจอยู่ก็ไม่มั่นอีกแหละเพราะว่าด้วยความที่2คนมันคือคิดถึงกันเป็นพิเศษเหลือเกินแล้วยิ่งไปเจอฉากจูบหน้าผากมันยิ่งแบบเกียร์ก็ยิ่งน้อยใจไงพอมันน้อยใจเสร็จแล้วมันได้ไปพูดประโยชน์ที่ไม่ดีออกไปประโยชน์ที่ไม่ดีก็คือหมายความว่าผลักปรินซ์ให้ไปหาตัวเชอร์เบตเหมือนเดิมแบบปิ้นควรจะอยู่กับเชอร์เบตมากกว่านะหรืออารมณ์บอกว่าเหมือนกับดูถูกความรู้สึกปิ้นน่ะมันทำให้ปิ้นน่ะรู้สึกแบบที่เธอพูดมามันนอนเซนส์น่ะที่เธอพูดมามันไร้สาระมากเลยกลายว่าที่เธอพูดมามันคือเหมือนกับแบบเธอคิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นหรอเธอคิดว่าฉันเป็นเหมือนกับแบบที่ฉันเปิดโอกาสให้เธอมาขึ้นห้องฉันคุยดีกับเธอฉันไปกับเธอยังไม่เข้าใจอีกหรอว่าฉันรู้สึกดีกับเธอยังไงเธอเป็นคนแรกของฉันนะแล้วเธอไปบอกว่าแล้วเธอยังมาพูดอีกว่าเหมือนกับแบบเรามาทีหลังคืออะไรนั่นคือความรู้สึกของปรินซ์ที่มันเกิดขึ้นนั่นก็เลยเป็นต้นเหตุให้ทั้งคู่ทะเลาะกันปรินซ์ก็กลายว่าพอปรินซ์มารู้แบบนี้ปรินซ์ก็บอกว่าจะเสียเกียร์ไปปรินซ์ก็มานั่งร้องไห้เนาะเหมือนกับว่าอยู่ดีความรักของเราแล้วคนที่เรารักเราหวังให้เขาเข้าใจเราเนาะก็แต่ไม่มาเข้าใจเราอีกนะก็พยายามจะให้เข้าใจว่านี่คือเพื่อนของเรานี่ก็คือแบบเพื่อนที่เราสนิทด้วยแต่เธอแต่ไม่เข้าใจว่านี่คือความเป็นเพื่อนกันน่ะเช่นการเกียร์ก็ต้องมานั่งแซะตรงที่ว่าแบบพูดอะไรผิดไปต้องมานั่งงอปรินซ์ก็ต้องเป็นเรื่องกันต่อไปใน EP ต่อไปนะฮะอันนี้คือเกียร์กับปรินซ์มาถึงปิงกับแท็บปิงกับแท็บก็นะก็2คนอีกปากแข็งนะฮะเรารู้สึกว่าตัวของปิงรู้อยู่แล้วว่าตัวเองชอบแท็บนะครับแต่ไม่ได้บอกความรู้สึกออกไปเพราะกลัวเสียเพื่อนเนาะอันนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แต่แท็บเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าจริงๆลึกๆตัวเองรู้สึกอะไรแต่พอเพื่อนสกิดต่อมหน่อยนะแบบว่าตกลงนี่แกชอบปิงหรือเปล่าไม่ดูใส่ใจปิงเป็นใส่ใจตัวปิงเป็นพิเศษตัวแท็บก็แบบใช่หรอไม่ใช่หรอกคือพยายามจะปฏิเสธตัวเองพยายามจะรู้สึกฉันไม่รู้สึกแบบนั้นอย่ามาทำให้เข้าใจฉันดีอะไรแบบเนี้ยเราว่าลึกๆของแท็บยังไม่ได้ชอบปิงแบบนั้นหรืออาจจะชอบแล้วก็ได้นะแต่ก็รู้สึกว่ากลัวเสียเพื่อนเหมือนกันเพราะไม่รู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าปิงชอบตัวเองหรือเปล่ามันเหมือนกับเป็นไปได้2 เวไม่ได้นิยายไม่รู้เหมือนกันแต่คือเวแรกเนี่ยคือตัวของแท็บเนี่ยไม่รู้เลยว่าไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองชอบปิงหรือเปล่าแต่แค่รู้สึกเป็นห่วงปิงจังเลยรู้สึกว่าทำไมคนนี้มันแบบ
ฉันเป็นห่วงเป็นพิเศษฉันรู้สึกว่าฉันต้องคอยสอดส่องดูแลฉันเหมือนกับว่าใจมันเหมือนลึกๆรักไปแล้วแหละต้องคอยอยู่ให้เขาต้องมีเขาอยู่ในสายตาตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอเขาไม่อยู่ก็เป็นห่วงเขาไม่อยู่ก็เป็นความกระวนกระวายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยแท็บก็ชอบปิงอยู่แล้วแต่ก็กลัวเหมือนกันที่จะเปิดออกไปว่าชอบปิงเพราะกลัวจะเสียเพื่อนเพราะไม่อยากจะเสียปิงไปเช่นกันปิงก็ชอบเหมือนกันเลยก็ไม่อยากจะเผยความจริงออกมามันเลยเหมือนกับว่าเป็นการที่ชอบโดยที่ไม่กล้าเผยความจริงเพราะไม่สามารถจะพูดความจริงก็ต่อเมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายชอบเราเหมือนกันก็เลยเป็นเหมือนแบบไม่เป็นพวกไม่กล้าเสี่ยงกลัวเสียเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็สำคัญไงแล้วคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักด้วยเนาะมันเลยเหมือนกับว่าระหว่างเพื่อนจะกลายเป็นแฟนเนี่ยมันจะมีจุดบางๆอยู่ซึ่งไอ้จุดบางๆเนี่ยมันข้ามไปได้ยากมากนะครับผมแล้วก็จะมีความกังวลแบบที่มันเป็นอยู่กับปิงกับแท็บนี่แหละว่าถ้าฉันโผล่ออกไปในการข้ามเส้นเนี้ยว่าฉันจะเป็นแฟนกับเธอแต่เธอให้ฉันเป็นได้แค่เนี้ยเราอาจจะเสียความสัมพันธ์กันไปเลยนะอาจจะไม่ใช่เพื่อนกันอีกแล้วอาจจะมองหน้ากันไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยสำคัญมากๆกับการที่จะบอกออกไปมันเลยต้องพยายามจะสังเกตหรือดูจนเข้าใจก่อนว่าเขาชอบเราเหมือนกันเราถึงจะกล้าพูดอันนี้เรารู้สึกเรามีประสบการณ์เรื่องนี้รู้สึกว่าคล้ายๆแบบนี้รู้สึกว่าบางทีเราก็ไม่กล้าบอกคนที่เราชอบไปตรงๆนะว่าเราชอบเขายิ่งเป็นเพื่อนสนิทยิ่งไม่กล้าบอกเพราะว่าเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้ามันแบบเป็นเขามาชอบเราจริงๆอาจจะกล้าพูดแต่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นนะเราควรจะเสียเพื่อนมากๆเลยนะรู้สึกว่าถ้าเราสามารถที่จะกดความรู้สึกตัวเองได้เราอาจจะแบบรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้ตลอดแต่หลังๆโตขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้หรอกถ้าเวลาเรารู้สึกกับใครไปแล้วเราจะเป็นเพื่อนเขาไม่ได้แล้วเพราะใจมันไปแล้วเว้ยคือถ้าจะเป็นเพื่อนเขาไปแล้วได้จะเป็นเพื่อนเขาอีกก็คือหมายความว่าได้บอกเขาไปว่าชอบนะแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเราแล้วคุยกันได้อย่างลงตัวว่าโอเคเรากลับมาเป็นแค่เพื่อนกันเถอะเธออย่าคิดมากเลยเธอยังมีคนอื่นที่ดีกว่านี้อีกให้เธอไปหาหรือว่าเธอมีคนอื่นที่เหมาะจะเป็นคู่กับเธอมากกว่าเพราะฉันไม่ได้ชอบแบบเธอหรือฉันไม่ได้ชอบสเปคแบบเธอหรือฉันไม่ได้ชอบเพศเดียวกันอะไรก็ว่าไปนะแล้วแบบเนี้ยพอจะเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้าสมมติว่ามันแบบไม่พูดเราว่าไม่พูดเนี่ยยิ่งเป็นเพื่อนกันยากขึ้นไปอีกเพราะอะไรไหมเพราะมันเก็บอยู่ข้างในมันรู้สึกอยู่ข้างในแล้วมันจะยิ่งทำตัวให้มีพิรุธทำตัวให้เหินห่างยิ่งเขาทำอะไรนิดหน่อยเราก็อาจจะน้อยใจได้โดยที่เราไม่รู้ตัวแบบที่ปิงเป็นหรือเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบเนี้ยสุดท้ายอีกคู่ของเราหรือคนที่เราชอบเขาก็จะสังเกตได้อยู่ดีว่าเธอเปลี่ยนไปเธอไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ออกไปใน2 เวย์แล้วถ้าเขาชอบเราเขาก็จะเผยความรู้สึกเขาออกมาแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราเขาจะหนีเราไปเลยเหมือนกันเพราะเราทำตัวน่ารำคาญขึ้นหรือเราทำตัวที่รู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไปฉันไม่อยากคุยกับเธอเหมือนเดิมแล้วเขาก็หนีออกจากเราไปนี่แหละเพราะสุดท้ายนะมันกลายว่าปลายทางยังไงก็เสียเพื่อนหรือได้รักกันเพราะฉะนั้นเราว่าบอกไปมันคือดีที่สุดแล้วเพราะถ้าบอกไปแล้วเขาไม่ชอบเราอาจจะได้มีโอกาสได้คุยกันนะแต่ถ้าไม่บอกจะเป็นเหมือนปิงตอนนี้ที่ฉันไม่อยากจะเข้าหาเธออีกแล้วฉันเข้าหน้าเธอไม่ติดอีกแล้วฉันต้องหนีออกมาเห็นไหมพอหนีออกมาแบบเนี้ยเพื่อนก็จะเป็นห่วงเพื่อนจะงงว่าแกหนีไปทำไมวะแกหายไปทำไมวะแต่เผอิญว่าความรู้สึกคือเราว่าตัวละครอย่างแท็บมันรักปิงไงมันเลยพยายามจะตามหาปิงแต่ถ้าเธอคิดนะว่าถ้าเป็นเพื่อนเธอจริงๆที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วเธอรู้สึกแบบนี้กับเพื่อนแล้วเธอหนีมาอยู่ทะเลเพื่อนอาจจะรู้สึกแบบแอนนอยเธอเบื่อเธอรำคาญเธอไม่ตามหาเธอก็ได้นะเพราะเขาไม่รู้สึกดีกับเธอขนาดนั้นอะไรเงี้ยเธออาจจะต้องไปนั่งเหงาอยู่ริมทะเลคนเดียวก็ได้เธอก็ต้องกลับมาเศร้าแซดอยู่กับตัวเองสุดท้ายเธออาจจะเสียเพื่อนคนนี้ไปก็ได้อยู่ดีถึงบอกว่าบางครั้งถ้ามันเป็นเพื่อนสนิทบางทีมันเข้าใจมันเลือกยากมากแต่ถ้าสุดท้ายโจทย์มันคือการที่ถ้าถึงไม่บอกออกไปเราก็เสียเพื่อนอยู่ดีเราก็อาจจะแบบเราก็บางทีการแต่มันก็มีบางคนนะบางคนที่เหมือนกับว่าไม่บอกออกไปดีกว่าฉันเก็บเอาไว้ฉันสามารถที่จะทนอยู่แบบนี้ได้แล้วก็เป็นเพื่อนกับเธอต่อไปได้คนแบบนั้นก็จะอยู่ได้เรื่อยๆนะฮะอยู่ไปเรื่อยๆจนแบบจิตแข็งขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าสำหรับบางคนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นในเมื่อถ้าเรารู้สึกไปแล้วบางทีมันเปลี่ยนยากความรู้สึกเราเนี่ยมันเปลี่ยนยากแล้วคนอื่นจะมองจากข้างนอกมาจะเห็นว่าเรารู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นมันแบบเป็นเราบอกดีกว่าแต่เพิ่นว่าปิงมันไม่บอกเนาะแท็บมันก็ไม่บอกเนาะเลยต่างคนก็ต่างต้องมานั่งหาแยกกันไปคนละทิศคนละทางสุดท้ายก็ต้องตามหากันเพื่อจะกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องว่าสุดท้ายความสัมพันธ์ของเราจะเป็นแบบไหนขณะผู้หญิงหรือน้องน้ำหวานมันยังสังเกตเห็นเลยว่าแบบทำไมของมันต้องแยกเป็น2 ฝั่งนะแยกเป็น2 ชิ้นเพื่ออะไรทำไมถึงไม่ใช้ปนกันไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปกติถ้าเป็นผู้ชายทั่วไปบางทีไม่ได้แยกเลยแบบนี้นะมันจะมีการปนกันเป็นหัวมั่วตัวมากแต่การที่มันแยกแบบนี้มันเหมือนกับแบบแบ่งเป็นสัตว์เป็นส่วนเพื่อจะพยายามเหมือนกับแบบแยกให้เธอกับฉันอยู่คนละฝั่งกันนะหรือแยกเธอกับฉันแบบไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะรู้สึกว่าถ้าเราจะมองแบบน้ำหวานมองอาจจะมองว่าที่เราต้องแยกแบบเนี้ยทั้งแปรงสีฟันทั้งนู่นทั้งนี้
ที่ต้องแยกเป็น2ชิ้นน่ะ1คือเพราะเขาเซตที่นี่เพื่อพอปิงเซตที่นี่เพื่อแท็บหรือเปล่าเพื่อให้แท็บมาอยู่ด้วยกับอีกอันนึงคือถ้าเป็นน้ำหวานจะคิดก็คือว่าหรือว่าที่เขาเซตเขาต้องทำตัวแยกกันตลอดเวลาเนี่ยจริงๆลึกๆเป็นห่วงกันเนี่ยเพราะเขาไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าจริงๆเขาเป็นอะไรกันหรือเขาพยายามจะขีดเส้นให้มันชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนกันนะมีแบบนี้ได้เพราะกลัวว่าตัวเองจะรู้สึกไปมากกว่านั้นก็เลยพยายามจะทำตัวให้ห่างเขาไว้หรือเปล่าถ้าคิดแบบลึกๆก็จะเป็นแบบเนี้ยมันน้ำหวานก็อาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพี่2คนนี้มันไม่ปกติมันมีอะไรแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บมาถึงตัวเชอร์เบตนะครับผมกับตัวของฟาลันก็นะเหมือนจะรักกันดีๆแต่มันก็ยังไม่สถานะนี่คือสำคัญนะฮะ2คนนี้คือคุมเครือมากด้วยความที่2คนเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเป็นเพลย์บอยอยู่แล้วเนาะมันพร้อมจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆมีคนเข้าหาเรื่อยๆตลอดเวลานะสิ่งที่สำคัญของคนพวกนี้คืออะไรคือสถานะที่ชัดเจนเพิ่นว่าตอนเนี้ยสถานะมันไม่ชัดเจนมันเลยเหมือนกับแต่ละคนก็ยังพูดกับตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นแฟนแกฉันไม่ได้ชอบแกแค่ไม่อยากบอกว่าเป็นชอบแกนะเราเป็นแค่เพื่อนกันเราเป็นแค่เพื่อนกันบอกทุกคนแบบนี้หมดเราเป็นเพื่อนกันแต่สถานะที่คนอื่นมองเข้ามาดูก็รู้ว่าไม่ใช่จับมืออย่างเงี้ยต่อหน้าไผ่พี่มีของพี่แล้วแต่เป็นเพื่อนกันวะอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบมันไม่ใช่ไงคนอื่นเขาดูออกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวละครเองก็สับสนแหละกับความรู้สึกตัวเองบวกไปกับตัวของเชอร์เบตก็กลัวด้วยว่าจะซ้ำรอยกับความรักที่แล้วมารวมถึงว่าจะมีใครรักฉันจริงหรือเปล่าเขาเริ่มดูถูกตัวเองเขาเริ่มดูแคลนความเป็นตัวเขาเองเขากลัวว่าคนแบบเขาไม่มีใครมารักหรอกหรือคนแบบเขาไม่คู่ควรกับรักแท้ที่จะมาอยู่ตรงนี้มันเลยเหมือนกับแบบเขาเลยเลือกที่จะวิ่งหนีความรักก่อนที่ความรักนั้นจะได้คำตอบว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเหมือนถ้าเขาจะคบใครคนใดคนหนึ่งเขากลัวจะผิดหวังอ่ะเพราะเวลาเขากลัวผิดหวังเขาเลยกระโดดออกมาก่อนเขาเลยหนีมันออกมาก่อนมันเลยกลายเป็นว่าตัวเชอร์เบตเลือกที่จะเหมือนกับแบบตัดไฟแต่ต้นลมทุกครั้งเพราะกลัวไม่อยากให้ใจตัวเองเจ็บไปมากกว่านี้เลยเอาตัวเองหนีออกมาก่อนอย่างเช่นอย่างเงี้ยการทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่าตัวฟาลันทะเลาะที่แบบว่าเห็นปรินซ์ทำแบบนั้นกับตัวเชอร์เบตและเชอร์เบตก็แบบดูเหมือนทะนุถนอมปรินซ์ซึ่งมันก็เหมือนกับขัดหูของฟาลันเนาะพอฟาลันเห็นแบบนั้นฟาลันก็งอนพองอนเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่เชอร์เบตบอกว่าเรื่องมันจิ๊บจอยมากนี่มันเป็นเพื่อนฉันชอบที่เชอร์แตมมาเตือนว่าแต่สำหรับไอคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะชาวต้องคิดเหมือนกันเนาะว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยเพราะว่าเวลายูทำแบบเนี้ยต่อคนที่ยูรักมันทำให้คนที่คุณรักเข้าใจผิดนะเพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าการที่เชอร์เบตกับตัวของปรินซ์อยู่ด้วยกันแบบนี้มันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดมันทำให้อะไรแล้วคิดว่าคนที่ใกล้ตัวจะไม่เข้าใจผิดหรอถึงให้รู้ก็ตามว่าเป็นเพื่อนกันนู่นนี่นั่นแต่มันลึกๆมันก็กังวลลึกๆมันก็ไม่โอเคเราเข้าใจตัวฟาลันนะที่ฟาลันมันจะรู้สึกแบบนั้นแต่เพิ่นว่าเชอร์มันก็เดือดก่อนไงว่าถ้าไม่โอเคแบบนี้ก็เลิกกันไปเถอะเราไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ใช่หรอนู่นนี่นั่นคือเชอร์เบตคาดหวังให้เขาต้องมาเข้าใจเชอร์เบตทั้งหมดจนเชอร์เบตลืมตัวเองไปว่าเชอร์เบตต้องเข้าใจฟาลันเช่นกันถ้ามองลึกๆเข้าไปความสัมพันธ์ระหว่างตัวของฟาลันกับเชอร์เบตมันเกิดจากการที่ว่าเชอร์เบตมองปัญหานี้เป็นปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆทั้งที่จริงปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับเรานะสำหรับคนมีความรักนะบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับใครก็ได้แต่สำหรับเรานะปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันแก้ได้ไม่ยากถ้าเราวิ่งเผชิญกับปัญหาแต่เชอร์เบตเลือกที่จะแบบเหมือนกับแบบหนีปัญหาแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับแบบป้องกันโปรเทคตัวเองความรู้สึกหัวใจตัวเองในการที่ว่าเดี๋ยวฉันก็เจอแบบนี้แล้วดีแล้วแหละเขาคงไปจากชีวิตฉันแล้วฉันคงไม่เจอรักแท้หรอกหรือแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วการที่มันได้คุยกันหรือมันได้แก้ปัญหาหรือมันได้มาทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นนะแล้วพอเราเข้าใจกันมากขึ้นเราจะรู้ว่าครั้งต่อไปจะไม่ทำอะไรได้ไม่ได้ทำแค่นี้ได้ไหมแล้วมันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วทำให้รู้ว่าโอเคต่อไปฉันต้อง treat เธอยังไงฉันต้องดูแลเธอแบบไหนแล้วพอมันไม่รู้จักทะเลาะกันเลยมันไม่เคยทะเลาะกันเลยมันไม่เคยจะทะเลาะกันแม้แต่เรื่องเล็กๆมันทำให้เราไม่รู้ว่าลิมิตหรือขอบเขตความรู้สึกของแต่ละคนมันมีแค่ไหนมันทำให้ต่างคนต่างเข้าใจกันน้อยลงไปเรื่อยๆเราเลยมองว่าการทะเลาะมันทำให้แต่ละคนต่างเข้าใจในกันและกันมากยิ่งขึ้นถ้าทะเลาะกันเรื่องใหญ่เนี่ยเขาว่าไปอย่างถ้าทะเลาะกันเรื่องใหญ่บอกว่าโอ้โหไปมีชู้ไปคบกับคนนู้นคนนี้อะไรเนี่ยอันเนี้ยว่าไปอย่างแต่อันนี้แบบมันไม่ใช่ไงมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากมันเป็นเรื่องแค่ความเข้าใจผิดที่แต่ละคนมองไม่เหมือนกันมันเลยต้องมาคุยกันให้มันเคลียร์ให้มันเข้าใจชัดเจนเนาะแต่มันก็ต้องให้อารมณ์เย็นลงก่อนแหละทีเนี้ยต่างคนแล้วว่าส่วนหนึ่งที่มันทะเลาะกันรุนแรงเลยมันไม่ยอมคุยกันให้รู้เรื่องหรือไม่ยอมทะเลาะกันเพราะว่า
แต่ละคนน่ะมันเกิดมาจากพื้นฐานของการที่ว่าลึกๆอ่ะฉันยังไม่กล้าเปิดใจรู้สึกว่ายอมรับว่าจริงๆรักเขาจริงคิดว่าเขาเป็นเพื่อนแหละเขาเป็นแบบฉันไม่ได้ชอบเขาหรอกเขาไม่ได้เป็นแฟนฉันหรอกเราเป็นแค่เพื่อนกันสถานะมันคลุมเครือไม่ชัดเจนแบบเนี้ยแต่ลึกๆอ่ะความรู้สึกอ่ะมันไปแล้วมันนำไปแล้วมันรู้สึกดีไปด้วยแล้วมันรู้สึกรักไปด้วยแล้วแต่สมองมันสั่งว่าไม่ใช่หรอกมันเลยขัดแย้งกันอยู่พอมันเป็นแบบเนี้ยพอมันไปเห็นใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราเห็นใครเข้ามากระทบความสัมพันธ์ของเรามันเลยหึงแรงโมโหแรงห่วงแรงเพราะว่าเพราะหลักๆคือมันกลัวจะเสียเขาไปอ่ะมันกลัวว่าเขาจะไม่อยู่กับเรามันกลัวจะเสียเขาไปได้ตลอดทุกวินาทีเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วจะงอนเขาจะโกรธเขาจะง้อเขาก็ไม่รู้จะง้อหรืองอนด้วยฐานะอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่แหละมันคือสเตตัสที่ไม่ชัดเจนถ้ามันชัดเจนตรงนี้ได้นะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นก็ได้ต้องเข้าใจว่าฟาร่าเขาเป็นคนยังไงที่ผ่านมาเขาทำตัวยังไงแต่พอตัวเองพูดแบบนั้นน่ะฟาร่ามันเลยเหมือนกับแบบพังทลายอ่ะมันเหมือนกับแบบตกลงเธอไม่ได้ชอบฉันจริงๆใช่ไหมหรือเธอมันเป็นแบบเธอก็แค่เหมือนกับว่าเล่นกับฉันไปวันๆหรือเปล่าทั้งที่เริ่มต้นมันคือ friend with benefit เนาะแต่ความรู้สึกพอมันแปลเปลี่ยนไปแล้วอะตัวของฟาร่ามันไม่รู้สึกว่าเป็น friend with benefit แล้วอะมันรู้สึกว่าคนนี้เป็นแฟนแล้วมันจริงจังแล้วอะแต่อยู่ดีมันเจอความเหมือนกับแบบ one night stand เหมือนเดิมจะมาจริงจังกับฉันทำไมเหมือนโดนตอกหน้ากลับอะมันก็เลยแบบต้องออกจากบ้านเชอร์เบตไปนะครับแล้วก็การที่เชอร์เบตก็ต้องมานั่งเศร้าเสียใจกับน้องๆแล้วก็พี่นะครับผมจนน้องๆต้องมาเตือนสติเนาะขณะที่อีกคนนึงก็งงมากเลยนอยแป๊บนึงเวลานอยอะไรก็คือต้องไปทะเลถ่ายรูปแล้วก็เอาน้องผู้หญิงคนนึงไปแล้วใครไปเอาพริ้งไปแล้วเดี๋ยวเกือบจะEP หน้าจะเหมือนมีอะไรกับพริ้งด้วยนะครับผมเพราะว่ามีความเมาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไปกันใหญ่พริ้งคือแบบฉันเป็นสาววายแกอย่ามายุ่งกับฉันจะจิ้นพวกเธออย่ามาจิ้นตัวเองเครียดต้องรอดูเลยว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงแต่คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกเพราะสุดท้ายตื่นเพราะโทรหาเชอร์เบตเสร็จแล้วได้ยินเชอร์เบตอยู่กับอัปเปิลก็เลยยิ่งแบบคนนี้คือใครอีกครับเนี่ยแต่ว่าฟาร่าก็จะแบบรู้สึกอาการหึงมันจะกลับคืนมาอีกนะครับผมก็ต้องกลับไปดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อในตอนต่อไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะรู้สึกว่าเราถามว่าเข้าใจตัวละครประมาณนึงนะแต่ก็จะมีแค่ตัวประมาณความรู้สึกของตัวฟาร่ากับเชอร์เบตเนี่ยแหละที่อาจจะไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของเขาแบบ complete 100% ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกแบบนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจคือตัวของปิงความรู้สึกคือทำไมอยู่ดีการที่ปิงกลับมาแล้วเนี่ยแล้วก็อาบน้ำนอนอ่ะแล้วการที่แท็บเดินเข้ามาแล้วถามว่าให้ไปอาบน้ำอ่ะจริงๆแล้วปิงเขารู้สึกอะไรเขาถึงต้องหนีไปเมื่อกี้มันหลุดออกมานิดนึงว่าเขารู้สึกว่าเขากลัวจะเข้าหน้าไม่ถูกเขาจะกลัวเข้าหน้ากับแท็บไม่ถูกมันก็เลยทำให้เขาหนีออกมาแต่รู้สึกว่าก่อนทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นเราไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเขาไปคิดแล้วหรอว่าแท็บจะจับเขาได้ว่าเขาปิงชอบเขาหรือว่าตั้งแต่นี้ไปเขาจะออกอาการหึงกับปิงบ่อยปิงจะออกอาการหึงบ่อยมากขึ้นจนกลัวแท็บจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแท็บมีแฟนแบบมีคนมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วถ้าเขายังมาทำแบบนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผู้หญิงเข้าใจผิดได้เขาก็รู้สึกว่าฉันออกมาดีกว่าฉันหนีมาดีกว่าเพราะฉันกลัวเข้าหน้าเธอไม่ติดแล้วอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเหตุผลโอเคครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้านะครับผมกับพี่แฮมนะครับฟ้าและหลัก The Series EP ที่ 9 นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย